กำเนิดดาวฤกษ์ในบางค่ำคืนโดยเฉพาะในคืนเดือนมืดเราจะเห็นดวงดาวกระจายตัวอยู่ทั่วท้องฟ้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์และอยู่หนาแน่นบริเวณทางช้างเผือกจำนวนของดวงดาวที่สังเกตเห็นจากพื้นโลกอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปริมาณเมฆบนท้องฟ้าและแสงไฟรบกวนจากพื้นโลกโดยดาวฤกษ์ที่เราคุ้นเคยมากที่สุดคือดวงอาทิตย์สิ่งต่างๆบนโลกรวมทั้งในเอกภพล้วนมีที่มาหรือมีแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ก็เช่นเดียวกันซึ่งมีแหล่งกำเนิดเป็นเนบิวลาโดยเนบิวลาเป็นกลุ่มของสสารที่เหลือหลังบิ๊กแบงหรือเป็นกลุ่มของสสารที่เหลือจากการจบชีวิตของดาวฤกษ์เนบิวลามีทั้งที่สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นเนบิวลาสว่างใหญ่ในกลุ่มดาวนายพราน Orion Nebula และเนบิวลาในกระจุกดาวลูกไก่ Pleiades Nebula และยังมีเนบิวลาอีกมากมายที่มีรูปร่างและสีที่แตกต่างกันซึ่งต้องสังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์เช่นเนบิวลาดอกกุหลาบ Rosette Nebula เนบิวลาผ้าคลุมไหล่ Veil Nebular นักเรียนคิดว่าเนบิวลาก่อให้เกิดดาวฤกษ์ได้อย่างไรนักดาราศาสตร์พบว่ามีดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมากในเนบิวลาต่างๆโดยการกำเนิดของดาวฤกษ์สามารถอธิบายได้เป็นลำดับดังนี้เริ่มจากเนบิวลาซึ่งประกอบด้วยแก๊สที่กระจายตัวอยู่อย่างไม่สม่ำเสมอโดยมักรวมกลุ่มอย่างหนาแน่นทำให้มีแรงโน้มถ่วงดึงดูดสสารที่อยู่โดยรอบเข้ามารวมกันและหมุนรอบตัวเองจากนั้นกลุ่มสสารเกิดการยุบตัวเป็นแผ่นจานส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นจนถึงประมาณ 100,000 เคลวินกลุ่มสสารในช่วงนี้เรียกว่าดาวฤกษ์ก่อนเกิด Protostar ซึ่งโดยทั่วไปเนบิวลาจะยุบตัวและเกิดเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดได้จำนวนมากในกรณีของดวงอาทิตย์จะมีต้นกำเนิดมาจากเนบิวลาสุริยะเมื่อสสารยุบตัวลงบริเวณใจกลางของเนบิวลาสุริยะเกิดเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิดทั้งนี้มวลของดาวฤกษ์ก่อนเกิดขึ้นอยู่กับมวลของสสารที่มารวมตัวกันดาวฤกษ์ก่อนเกิดจะมีการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงทำให้แก่นของดาวมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นจนกระทั่งอุณหภูมิเพิ่มสูงถึงประมาณ15 ล้านเคลวินทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ Thermonuclear Reaction เกิดการหลอมนิวเคลียสของไฮโดรเจนเป็นนิวเคลียสของฮีเลียมโดยมวลสารบางส่วนของไฮโดรเจนกลายเป็นพลังงานซึ่งพลังงานนี้อยู่ในรูปของความร้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและอนุภาคต่างๆดังนั้นดาวฤกษ์ก่อนเกิดจึงกลายเป็นดาวฤกษ์ซึ่งดาวฤกษ์แต่ละดวงจะมีมวลแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมวลของดาวฤกษ์ก่อนเกิดดาวฤกษ์ที่เกิดขึ้นจะมีรูปทรงกลมเพราะอยู่ในสภาพสมดุลระหว่างแรงดันเนื่องจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์กับแรงดึงดูดเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของมวลที่ประกอบเป็นดาวฤกษ์ซึ่งเรียกสภาพสมดุลนี้ว่าสมดุลอุทกสถิต Hydrostatic Equilibrium ทำให้ดาวฤกษ์มีเสถียรภาพและปลดปล่อยพลังงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานตลอดอายุขัยของดาวฤกษ์นั้นเราจะสรุปกำเนิดดาวฤกษ์ได้ว่าเริ่มจากเนบิวลาที่มีการรวมกันและหมุนรอบตัวเองเกิดแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดการยุบตัวลงมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นจนถึงประมาณ 100,000 เคลวินเนบิวลาจะเกิดเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดดาวฤกษ์ก่อนเกิดมีการยุบตัวลงอย่างต่อเนื่องด้วยแรงโน้มถ่วงทำให้แก่นของดาวมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิสูงขึ้นจนกระทั่งอุณหภูมิเพิ่มสูงถึงประมาณ15 ล้านเคลวินทำให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์
ดาวฤกษ์ก่อนเกิดจึงกลายเป็นดาวฤกษ์หลังจากกำเนิดดาวฤกษ์แล้วดาวฤกษ์แต่ละดวงจะมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานซึ่งในช่วงชีวิตของมนุษย์ไม่สามารถเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงตลอดอายุขัยของดาวฤกษ์ดวงใดดวงหนึ่งได้แต่จากการศึกษาสมบัติต่างๆของดาวฤกษ์เช่นโชติมาสสมบูรณ์อุณหภูมิผิวสีและชนิดสเปกตรัมของดาวฤกษ์จำนวนมากนักดาราศาสตร์จึงอธิบายวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ซึ่งสามารถศึกษาได้จากหัวข้อวิวัฒนาการของดาวฤกษ์